ครับโรงทานวัดทะเลปังนะครับปี2567ทอดกฐินอันนี้เรียกขนมอะไรแล้วครับจูจุนนี่ครับนำมาแจกนะครับโรงทานเดี๋ยวเก็บภาพนิดนึงครับจุนมาเร็วนี่ครับร้อนกำลังทอดอยู่ครับนี่ครับถ่ายทำโดยสันติปากพนังนะครับช่อง YouTube สันติปากพนังนี่ครับก็มาเที่ยวงานทอดกฐินวัดทะเลปัง